ดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับบัวหญิงวัย40ปลายๆที่เคยแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยเส้นทางความรักที่ขมขื่นเธอจึงได้เลิกรากับสามีไปและกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้านกับพ่อแม่เมื่อเวลาผ่านไปท่านทั้งสองก็ได้เสียชีวิตไปตามวัยที่แก่ชราก่อนที่จะจากไปตาลาก็ได้ฝากของสิ่งหนึ่งไว้ให้กับบัวผู้เป็นลูกสาวหวังให้ของสิ่งนี้คอยปกปักดูแลลูกหลังจากที่ตนตายไปตาลาแกไม่ได้บอกว่าของสิ่งนี้คืออะไรลักษณะของมันเหมือนกับขมิ้นเพียงแต่เป็นสีขาวตาลาแกสั่งเสียไว้ว่าให้นำมันไปฝังดินอย่าได้เก็บไว้กับตัวเพราะมันมีฤทธิ์เดชมากเกินกว่าจะควบคุมบัวไม่ได้สนใจอะไรมากเพียงทำตามคำขอที่พ่อขอไว้เป็นครั้งสุดท้ายเธอคิดว่าคงเป็นความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ที่ให้ปลูกต้นไม้มงคลเพื่อให้ปกปักรักษาบ้านเรือนเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนบัวก็ไม่ได้สนใจและดูแลสิ่งที่ตนได้ปลูกไว้เลยแทนที่จะรดน้ำมันแต่เธอกลับสาดน้ำแกงและเศษอาหารใส่แต่แทนที่มันจะตายมันกลับแทงหน่อผลิใบเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในคืนหนึ่งมีฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักบัวที่อยู่ในบ้านก็ได้เปิดหน้าต่างออกมาเพื่อจะดูว่ามีข้าวของโดนลมฝนพัดเสียหายหรือเปล่าแต่เมื่อกวาดสายตาไปรอบๆก็เหลือบไปเห็นแสงสีเขียวลอยไปลอยมาที่บริเวณที่เธอได้ปลูกต้นว่านเอาไว้ด้วยความกลัวเธอจึงปิดหน้าต่างแล้วรีบเข้านอนในคืนเดียวกันเมื่อฝนเริ่มที่จะเพลาลงทิศสันก็ได้เตรียมไฟคาดหัวเพื่อที่จะไปส่องกบที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านแต่เมื่อเดินมาถึงบริเวณบ้านของบัวเขาก็มองเห็นแสงประหลาดพร้อมกับเงาของคนตะคุ่มอยู่ไกลๆดึกๆดื่นๆใครมันมายืนเล่นตากฝนอยู่ตรงนี้วะเขาค่อยๆเดินเข้าไปไกลๆเพื่อจะได้รู้ว่าเงานั้นคือใครกันแน่เมื่อแสงไฟของทิศสันสาดส่องไปที่ใบหน้าเจ้าของเงานั้นก็รีบยกมือขึ้นมาบังในทันทีร่างนั้นค่อยๆเดินออกมาประจันหน้ากับทิศสันจู่ๆมันก็เอามือที่ปิดบังใบหน้าออกเปิดเผยให้ทิศสันได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของมันดวงตาที่ต้องกับแสงไฟมีสีแดงสะท้อนออกมาพร้อมกับแสงสีเขียวที่เปล่งออกมาจากรูจมูกมีกลิ่นสาบเหม็นคาวลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณทิศสันได้แต่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่พักใหญ่เมื่อตั้งสติได้เขาก็วิ่งตะเลิดร้องตะโกนลั่นหมู่บ้านผีหลอกผีหลอกช่วยด้วยพอรุ่งเช้าทิศสันก็ได้ไปหาพ่อผู้ใหญ่และเล่าเรื่องทั้งหมดที่ตนได้เจอให้กับพ่อผู้ใหญ่ฟังทิศสันเกิดความสงสัยในตัวของบัวจึงได้ขอร้องให้พ่อผู้ใหญ่พาชาวบ้านไปตรวจสอบที่บ้านของบัวมีอะไรเหรอพ่อผู้ใหญ่ทำไมพาคนมาเยอะจังเอ็งไม่ต้องมาพูดเลยนะอีบัวเอ็งใช่ไหมที่เลี้ยงผีโพงน่ะข้าเห็นมันอยู่แถวบ้านเอ็งเมื่อคืนต้องเป็นเอ็งแน่ๆเลยอย่ามาใส่ร้ายฉันนะเลี้ยงผีอะไรกัน
เขาว่าผีโพงหน้าตามันจะเหมือนคนเลี้ยงแล้วมันหน้าเหมือนฉันไหมล่ะเมื่อบัวตอบกลับแบบนั้นทิศสันก็ถึงกับเถียงไม่ออกเพราะผีโพงที่ตนเห็นเมื่อคืนนั้นหน้าตาไม่ได้เหมือนบัวเลยแม้แต่น้อยเอาล่ะหยุดเถียงกันได้แล้วปกติผีโพงหน้ามันจะเหมือนกับคนเลี้ยงและมันจะกลัวคนมากในเมื่อหน้าตามันไม่เหมือนใครในหมู่บ้านเราก็เอาผิดใครไม่ได้หรอกจากนี้ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยล่ะเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนก็ยังมีข่าวลือของชาวบ้านว่าเวลาฝนตกมักจะมีผู้พบเห็นดวงไฟสีเขียวลอยอยู่ตามท้องนาซึ่งเป็นที่หวาดกลัวและสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะมันทำให้ชาวบ้านไม่กล้าที่จะออกหากินในยามค่ำคืนชาวบ้านบางส่วนก็ยังเชื่ออีกว่าบัวนั้นเป็นคนเลี้ยงผีโพงในเวลาดึกของคืนหนึ่งเป็นคืนที่มีฝนตกปล่อยๆทิศสันที่เป็นชาวไร่ชาวนามาตลอดชีวิตก็อดไม่ได้ที่จะออกไปหากบหาเขียดแต่ว่าคราวนี้เขาไม่ได้ไปตัวเปล่าเขาได้สะพายปืนแก๊ปลำกล้องยาวติดตัวไปด้วยเมื่อเดินส่องกบไปได้สักพักเขาก็เห็นแสงไฟอะไรบางอย่างอยู่ไม่ไกลเมื่อเห็นแบบนั้นเขาจึงรีบปิดไฟส่องกบแล้วยกปืนขึ้นมาถือทันทีเขาค่อยๆเดินย่องเข้าหาแสงไฟนั้นอย่างช้าๆเมื่อเขามาใกล้ๆได้แล้วสิ่งที่เขาเห็นนั้นคือผีโพงที่กำลังใช้เล็บของมันฉีกท้องของกบตัวหนึ่งและจกกินเครื่องในอย่างน่าสยดสยองทิศสันที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ายกปืนแก๊ปขึ้นมาลั่นไกยิงใส่ผีโพงตนนั้นอย่างจังเมื่อยิงเสร็จเขาก็ไม่รีบออกตัววิ่งหนีเข้าหมู่บ้านอย่างไม่คิดชีวิตเมื่อมาถึงบ้านเขาก็รีบปิดประตูหน้าต่างนั่งแอบอยู่บนบ้านด้วยความหวาดกลัวผีโพงที่โดนทิศสันยิงเข้ามันก็ไม่ละความแค้นได้ออกวิ่งตามมาจนถึงบ้านของเขามันได้หักเอาก้านกล้วยบริเวณบ้านของทิศสันฉีกใบตองออกจนหมดแล้วซัดก้านกล้วยนั้นข้ามหลังคาบ้านของทิศสันไปทิศสันที่แอบมองอยู่ก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีเพราะเชื่อว่าบ้านไหนที่ผีโพงโยนก้านกล้วยหรือไม้ขานข้ามหลังคาจะทำให้คนในบ้านหลังนั้นต้องมีอันเป็นไปพอรุ่งเช้าทิศสันก็มีอาการไอเป็นเลือดเขาตัดสินใจออกจากบ้านเพื่อจะไปปรึกษาพ่อผู้ใหญ่เมื่อเขาเดินผ่านบ้านของชาวบ้านก็เห็นว่ามีซากปลาเน่านอนตายเกลื่อนอยู่บนหลังคาบ้านแต่ละหลังชาวบ้านจึงได้พากันเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้พ่อผู้ใหญ่ฟังแปลกเว้ยการกระทำของมันนี่ช่างพิลึกพิลั่นต่างจากผีโพงทั่วไปมันเก่งกล้ามาจากไหนกันวะนี่ถ้าเพื่อนข้าตาลาพออีบัวมันยังไม่ตายก็คงดีมันเป็นคนมีวิชาอาคมคงช่วยพวกเราได้บ้างพอหาทางออกกันไม่ได้พ่อผู้ใหญ่ก็ทำได้เพียงทำขันน้ำมนต์มาพรมหัวให้กับทิศสันและชาวบ้านก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไปพอตกดึกก็มีเสียงเรียกชื่อบัวที่กำลังนอนหลับอยู่ในบ้านบัวที่ได้ยินเสียงเรียกพร้อมกับเห็นแสงไฟผ่านทางช่องหน้าต่างบ้านก็นึกว่ามีใครมีธุระด่วนมาหาเธอจึงรีบลงจากบ้านมาดูแต่ก็ไม่พบใคร
แต่เมื่อบัวหันหลังจะกลับขึ้นบ้านเท่านั้นร่างปริศนาก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้าของเธอกลิ่นสาบเหม็นคาวที่ลอยออกมาจากตัวของมันนั้นทำเอาบัวแทบจะอาเจียนเธอคิดจะวิ่งหนีขึ้นบ้านแต่ก็ทำไม่ได้เพราะผีร้ายตนนั้นได้ยืนขวางทางเอาไว้บัวตัดสินใจวิ่งหนีไปที่บ้านของพ่อผู้ใหญ่พร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือเมื่อเจอหน้าพ่อผู้ใหญ่บัวก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้แกฟังเอ็งนอนพักในบ้านกับเมียข้าก่อนละกันคืนนี้มันคงไม่กล้าบุกเข้ามาหรอกข้าเองก็มีของดีอยู่เหมือนกันบัวได้นอนพักที่บ้านของพ่อผู้ใหญ่ในคืนนี้พอรุ่งเช้าพ่อผู้ใหญ่ก็ได้ถามกับบัวว่าตาลาแกได้ฝากอะไรไว้กับตนไหมบัวจึงได้พูดถึงเรื่องว่านที่ตนได้ปลูกไว้บริเวณหลังบ้านพอพ่อผู้ใหญ่แกได้รับรู้แกก็ทำหน้าโล่งใจขึ้นมาทันทีข้าพอจะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรก็ว่านผีโพงนะสิคงเป็นผีที่พ่อเองเลี้ยงไว้พอเจ้านายมันตายมันก็ออกมาอาละวาดแบบนี้แหละพอพูดคุยกันเสร็จก็พากันไปที่บ้านของบัวโดยที่มีทิศสันติดตามไปด้วยพอมาถึงบัวก็ชี้ให้ดูว่าต้นไหนคือว่านผีโพงที่ตนได้จากพ่อมาทิศสันที่ได้เห็นก็ไม่รอช้ารีบขุดต้นนั้นขึ้นมาจากดินทันทีพ่อผู้ใหญ่ได้ตัดกิ่งใบของมันออกจนเหลือเพียงแค่หัวว่านที่เหมือนกับขมิ้นก่อนที่เขาจะใช้สายสิญจน์ที่เตรียมมาพันรอบมันเอาไว้เดี๋ยวข้าจะเอาไปเก็บรักษาไว้เองหรือเองจะเอาไว้ดูเป็นของต่างหน้าพอเองล่ะไม่หรอกจ้ะเดี๋ยวชาวบ้านจะหาว่าฉันเลี้ยงผีอีกหลังจากที่พ่อผู้ใหญ่ได้นำว่านผีโพงไปเก็บรักษาไว้ก็ไม่มีใครได้พบเจอกับแสงประหลาดตามทุ่งนาอีกเลยก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องว่านผีโพงหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ